างที่บอกนะคะว่ายะลาเขาเป็นเมืองในหมอกจริงๆนะคะไม่ใช่เฉพาะเบตงนะในปลายปีอย่างนี้ค่ะหมอกจะลงขาวเลยใครที่อ่อนแอเป็นหวัดต้องระวังนะคะหมอกลงอย่างนี้อากาศชื้นเดี๋ยวจะไอนะคะเห็นไหมคะหมอกขาวเลยนะคะดูเลยนะคะบรรยากาศเมืองในหมอกแอดยาลานะคะราวกับว่าอยู่ที่ต่างประเทศเลยนะคะดูนะคะที่นี่คือสนามโรงพิธีช้างเผือกนะคะเหมือนยังกับอยู่ประเทศอังกฤษเลยนะคะหมอกลงอากาศก็เย็นเย็นปลายปีแบบนี้นะคะจะเป็นเมืองในหมอกเลยวันนี้ก็เลยเก็บภาพเมืองในหมอกแอดยาลามาให้นะคะเดี๋ยวตามสุมาลีไปเลยนะคะเช้าวันนี้ไปส่งหลานที่โรงเรียนนะคะพบเจอหมอกเยอะเป็นพิเศษก็เลยเก็บภาพนะคะกว่าจะไปถึงโรงเรียนเนี่ยภาพได้เยอะเลยตามไปเลยนะคะภาพชมทะเลหมอกนะคะทะเลหมอกแอดยาลานะคะวันนี้หมอกขาวไปหมดเลยเราก็ขอนำภาพทะเลหมอกแอดยาลามาลงให้ผู้ชมนะคะที่บ้านเราจะมีหมดทุกอย่างนะคะแม่น้ำลำธารหมอกจริงๆนะคะไม่ใช่หมอกควันนะคะหมอกเย็นนะคะแล้วก็ไม่ใช่หมอกจางๆและควันของพี่เบิร์ดนะคะหมอกแท้ๆเลยนะคะหนาวเย็นเลยนะคะเนี่ยเมืองในหมอกแม่น้ำยะลานะคะสวยนะคะดูนะคะหมอกหนาเลยเขื่อนเนี่ยนะคะเขาสร้างขึ้นเพื่อป้องกันน้ำเข้าไปทั่วเมืองนะสูงมากเลยนะคะในแต่ละปีเนี่ยน้ำไหลหลากมาจนเกือบจะชิดขอบสันเขื่อนเลยนะคะก็แก้ปัญหาน้ำท่วมจังหวัดยะลาได้ดีมากเลยนะคะแล้วก็เป็นจุดที่ประชาชนชอบมาเดินออกกำลังกายนะคะตลอดทั้งแนวนี่โอ้ยหลายกิโลมากเลยนะคะเหนือจะหลดใต้นะคะเนี่ยเป็นสวนสาธารณะเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะอ้อมคุ้งน้ำไปไกลตรงไหนมีน้ำตรงนั้นจะมีสันเขื่อนนะแล้วก็จะปลูกดอกไม้ดอกปีบเนี่ยเต็มสันเขื่อนเลยนะคะปลูกดอกปีบที่เต็มสันเขื่อนเลยนะคะวันนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศหมอกและควันยามเช้าวันนี้ขอเก็บภาพเมืองในหมอกนะคะโอ้ยหนาวเย็นมากเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะแม่น้ำก็ไหลผ่านกลางเมืองเลยเห็นไหมคะน้ำจากอำเภอเบตงนะน้ำจากนู้นนะคันโตรามันนะคะไหลลงไปสู่ทะเลที่ปัตตานีนะคะวันไหนร้อนๆนะคะมาชมคลิปของสุมาลีนะคะจะเย็นชื่นใจเลยนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายตรงอื่นต่อนะคะมาชมตรงอื่นรบกวนเพื่อนๆนะคะฝากกดติดตามให้สุมาลีด้วยนะคะกดชอบด้วยนะคะหากว่าคลิปนี้ถูกใจนะคะฝากแชร์ด้วยค่ะไปค่ะเราไปอีกฝั่งนึงของแม่น้ำกันนะคะเราไปอีกฝั่งนึงของแม่น้ำกันนะคะตลอดแนวนี้ก็คือต้นปีบนะคะเราไปอีกฝั่งนึงของแม่น้ำตลอดแนวถนนเนี่ยค่ะนู่นอ้อมไปโอ้โหหลายกิโลมากตรงไหนมีต้นไม้เอ้ยตรงไหนมีแม่น้ำตรงนั้นก็จะมีเขื่อนเนี่ยนะคะ
ี่คือต้นปีบตลอดทั้งแนวเลยนะคะต้นปีบดอกขาวๆหอมๆนะคะวันนี้พาชมนะคะทะเลหมอกแอดยะลานะคะต้นปีบตลอดโค้งนู่นเลยนะคะสุมาลีพาหลายโค้งแล้วนะคะพาชมหลายโค้งแล้วออกมาจากทางนู้นหมอกจะเยอะหน่อยดอกปีบนะคะห้อยระยะอยู่ที่โค้งน้ำนะคะตัดไปที่ด้านหลังเป็นหมอกนะคะเหมือนในหมอกแอดยะลานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจากลาไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดติดตามให้สุมาลีด้วยนะคะขอบคุณอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะคะคือถนนสายหลักนะคะของเทศบาลหนึ่งก็คือเป็นหมอกเลยนะคะหมอกมองไม่เห็นเลยนะคะเนี่ย